สวัสดีครับทุกคนวันนี้ปอนจะพาทุกคนมากินยำผัดชาทะเลครับผมแต่วันนี้ไม่มีทะเลนะมีแต่หมูและไข่นะครับวันนี้เราก็จะมาปรุงกันก่อนนะรสชาติมันปอนเพิ่งได้มานะครับก็จะไม่รู้ว่าอร่อยหรือไม่อร่อยก็จะมาลองกันดูนะครับนี่ครับนี่คือการปรุงนะครับมีสารเรามีไข่ด้วยนะเพราะเรามีแค่นี้เราไม่ไปตลาดเลยครับทุกคนดูครับน่ากินไหมไข่ครับสุกไปหน่อยนะต้องขอโทษจริงๆนะครับแต่รสชาติของผัดชาแล้ววันนี้นะครับค่อนข้างที่จะรู้สึกว่ามันเข้มข้นนะครับแล้วก็โอเคมากๆถ้ามีโอกาสก็จะกินอีกนะครับใครที่อยากลองนะลองไปลองกันดูนะใครที่ลองแล้วช่วยมาคอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับ